สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ I'm having a bad day ใช่ครับช่วง30วันที่ผ่านมาผมได้เรียนทำเพลงกับชาลีพุทธ Hi, I'm Charlie Puth. วันนี้ผมจะมาเล่าถึงประสบการณ์ว่าคอร์สมันเป็นยังไงคุ้มไหมข้อดีข้อเสียคืออะไรแล้วคุณควรจะลองเรียนมันหรือเปล่าก่อนอื่นเลยอยากจะบอกว่าคอร์สนี้ไม่ได้สปอนเซอร์ผมคลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์เลยนะครับอันนี้ผมเรียนแล้วก็จ่ายเองด้วยเงินตัวเองเลยเพราะว่าอยากได้ความรู้เองจริงๆไม่มีใครมาบังคับให้พูดอะไรในคลิปนี้เลยเพราะฉะนั้นข้อดีข้อเสียคือมาจากใจจริงๆล้วนๆคอร์สชาลีพุทธที่ผมเรียนเป็นคอร์สของเว็บ monthly.com นะครับตามชื่อเว็บไซต์เลยคอร์สทุกอันในเว็บนี้จะมีสตรัคเจอร์ให้เราเรียน30วันเต็มๆโดยที่แต่ละวันก็จะมีบอกเลยว่าวันนี้วันแรกเราควรจะดูคลิปนี้อีกวันนึงดูคลิปนี้อีกวันนึงทำกันบ้านเขาจะพยายามทำให้การเรียนออนไลน์ของเรามันดูเหมือนเราแบบได้ตั้งใจโฟกัสกับการเรียน30วันเต็มๆจริงๆไม่ได้แบบดูมั่วๆซั่วๆวันไหนอยากดูก็ดูอะไรอย่างเงี้ยนอกจากนั้นแล้วคอร์สชาลีพุทธก็แบ่งเป็น2คอร์สย่อยๆหลักๆนะครับอันแรกคือชาลีพุทธเขาจะสอนเกี่ยวกับการทำเพลงแบบของเขาก็คือเขาก็จะทำให้ดูเลยตั้งแต่ต้นจนจบเลยว่าเพลงแนวป๊อปชาลีพุทธแบบฟังกี้ที่เขาชอบทำมันเป็นยังไงแล้วเพลงที่2หรือว่าคอร์สที่2ก็จะเป็นการทำเพลงที่เขาบอกว่ามันคือเพลง uncomfortable song ซึ่งแปลว่าเพลงที่เราไม่ค่อยชอบหรือเราไม่ค่อยแบบอยากจะทำเอาจริงๆนะเหมือนเป็นการเอาเราออกมาจาก comfort zone นะครับเพราะฉะนั้นพอผมเริ่มคอร์สนี้ด้วยการที่โครงสร้างของคอร์ส30วันอันเนี้ยมันทำออกมาดีมากผมก็เลยจัดเลยเป้าให้ตัวเองเลยทุกเช้าผมเนี่ยตื่นมาเลย9โมงเช้าตื่นมาก่อนทำงานดูคอร์สนี้ก่อนทำแทสของวันนี้ก่อนวันนี้ต้องดูคลิปไหนวันนี้ต้องทำการบ้านอะไรจัด G Fuel มาดื่มเต็มที่กินซีเรียลอย่างเต็มที่เพื่อให้เป็นเช้าที่ดีพร้อมกับได้รับความรู้เรียนกับชาลีพุทธไปด้วยทุกเช้าแล้วนอกจากนั้นแล้วคลาสพวกนี้มันจะมีระบบเพียร์ใช่ไหมก็คือจะมีคนเรียนอยู่แค่จำนวนหนึ่งแล้วทุกๆคนก็จะแบบคอมเมนต์งานกันไปมาอะไรประมาณนี้ผมก็เลยแบบส่งการบ้านตรงเวลาอยากจะให้คนมาคอมเมนต์เราก็แลกเปลี่ยนความรู้กันเต็มที่เพื่อให้เพลงของทุกคนรวมถึงของเราด้วยเป็นเพลงที่ดีที่สุดที่เราเคยทำในชีวิตเลยโอเคเมื่อกี้เป็นเหมือนแบบวิธีที่เขาอยากให้เป็นมากกว่า ด้วยความที่ผมเป็นคนที่งานเยอะงานที่ทำก็ไม่ค่อยเป็นเวลาด้วยผมก็เลยทำคอร์สนี้เป็นเหมือนคอร์สออนไลน์ธรรมดาเลยก็คือก่อนนอนผมก็นอนดูในโทรศัพท์จนกว่าจะหลับบางวันก็ลืมว่าเมื่อวานดูอะไรวะก็อาจจะต้องมาดูใหม่เนี่ยแล้วก็ไม่ได้ดูตามวันด้วยบางวันไม่ค่อยง่วงก็ดูยาวจนจบเลยก็มีเหมือนกัน แล้วส่วนการบ้านผมก็ไม่ได้ส่งเลยรู้สึกแย่การบ้านไม่ใช่ว่าไม่ทำนะครับในช่วงนั้นอ่ะผมก็ทำเพลงอยู่เหมือนกันแต่ว่าผมทำเพลงเพื่อใส่อัลบั้ม Summer Collection ซึ่งเป็นอัลบั้มที่ผมทำร่วมกับแฟนคลับเพิ่งปล่อยเมื่อไม่นานมานี้นะครับใครยังไม่ได้ฟังแนะนำให้ไปฟังนะครับสักมุมบนจอจะขึ้นให้ แต่ว่าด้วยความที่เดดไลน์ของอัลบั้มนั้นที่ผมตั้งไว้มันเริ่มใกล้แล้วผมก็เลยไม่มีเวลามากก็เลยรีบใช้ความรู้เท่าที่ได้จากการดูคอร์สชาลีพุทธไปตอนนั้นดูไปครึ่งนึงมั้งเอาความรู้พวกนั้นมาใช้กับเพลงเพราะฉะนั้นคอร์สมันก็มีประโยชน์ได้ใช้กับการทำเพลงแต่ว่าผมก็ไม่ได้มีเวลามานั่งส่งการบ้านตามที่เขาวางแผนไว้ว่าแต่ว่าเพลงนั้นถึงผมจะไม่ได้ใช้ส่งกันบ้านความรู้ใหม่ๆที่ผมได้จากคอร์สที่เอามาใช้ในเพลงก็เยอะมากนะครับอย่างเช่นวิธีการจูนแบบชาลีพุทธแบบจูนเป็นตัวโน้ตเป็นตัวคำยังไงให้มันฟังดูธรรมชาติการสแต็กโวคอลยังไงให้มันดูกว้างดูใหญ่ที่สุดเอาเสียงร้องแบบไหนหลายๆแบบมีสอนวิธีร้องเสียงหลายๆเสียงให้มันดูแบบมีเหมือนหลายๆคนมาร้องพร้อมกับเราและเหตุผลที่ผมได้ใช้ความรู้แค่จากคอร์สครึ่งแรกในเพลงนี้มันไม่ใช่แค่อยู่ที่ว่าเดดไลน์อัลบั้มมันใกล้แล้วด้วยความที่คอร์สเขาพยายามตั้งให้เราเรียนตามสตรัคเจอร์ตามโครงสร้างของเขาแต่พอผมไม่ได้สนใจโครงสร้างผมก็เรียนรวดเลยแบบวันไหนว่างก็ดูก็ดูเต็มเลยก็เลยกลายว่าพอผมจบคอร์สครึ่งแรกแล้วผมอยากมาเริ่มคอร์สครึ่ง2มันเลยกลายว่าเขาล็อกไม่ให้ผมดูผมต้องรอ7วันอยากดูก็ดูไม่ได้ต้องรอก็เลยอดดูคอร์สที่2ก่อนที่จะได้มาทำเพลงแต่ว่าก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นเพราะในอนาคตเราก็เอาความรู้ใหม่ๆไปใช้ในเพลงในอนาคตได้แล้วอีกอย่างมันก็คือความผิดผมเองแหละที่ผมไม่ได้ สนใจโครงสร้างการเรียนของเขาเลยผมดูลวดเลยก่อนที่จะมาเริ่มข้อดีข้อเสียเรามาดื่มน้ำพร้อมกันดีกว่าครับใครดื่มตามผมเมื่อกี้นะครับตบมือให้มาเริ่มที่ข้อดีเลยว่าผมชอบอะไรในคอร์สนี้ผมรู้สึกว่าผมชอบการที่ได้เห็นกระบวนการทำเพลงของเขาโชว์ให้ดูแบบเรียลๆเลยไม่ได้มีการมานั่งเฟกนู่นนี่คือเขาทำจริงๆเขานั่งคิดอะไรได้เขาก็พูดขึ้นมาจริงๆหรือบางทีเวลาเขาหลุดเข้าไปในจินตนาการกดคอร์ดของเขาเราก็เห็นเขาแบบทำจริงๆไม่ได้มีการโม้แล้วอย่างคือผมชอบการที่เห็นเขาแต่งเมโลดี้มากคือเราได้เห็นเลยว่าแบบคนอย่างชาลีพุทธที่เป็นจีเนียสทำเพลงป๊อปดังมากๆเวลาเขาคิดเมโลดี้เขาคิดขึ้นมามั่วเลยเราก็ฟังออกเลยว่าเนี่ยมันเป็นเมโลดี้เพลงดังได้เลยฟังแล้วก็รู้สึกเลยว่าอันนี้คือแบบท็อปชาร์ตเลยนอกจากนั้นผมยังได้วิธีเทคนิคการร้องหลายๆแบบอย่างเช่นการแบบทำเสียงแหบๆแล้วไปทับกับเสียงร้องหลักมันจะได้ทำให้เสียงร้องหลักมีเหมือนท็อปเอ็นหรือเสียงสว่างๆใสๆมากขึ้นมาผสมกันหรือแม้แต่การร้องแบบเขาเรียกว่าการร้องแบบยิ้มดิสนีย์ถ้าเรายิ้มดิสนีย์แบบเย้สวัสดีครับยิ้มเวอร์ไปหน่อยแล้วร้องเราจะได้เสียงร้องที่มันจะเป็นแบบแฮปปี้จัดๆแล้วก็เสียงสูงเนเซอรี่นิดนึงถึงมันจะไม่ได้เป็นเสียงที่ดีโดยตัวของมันเองแต่มันเป็นเสียงที่เราสามารถเอาไปร่วม
มทับกับเสียงร้องหลักแล้วก็เสียงร้องรองอื่นๆได้เพื่อจะให้มันฟังดูเหมือนก้อนที่ใหญ่ขึ้นให้มันดูเหมือนมีหลายๆคนร้องพร้อมกันมากขึ้นนอกจากนั้นสิ่งสุดท้ายที่ผมชอบคือเขาได้ให้ความรู้ที่เขาใช้กันในวงการดนตรีจริงๆวงการแบบค่ายดังๆที่ต่างประเทศอย่างเงี้ยมันมีเทคนิคนู่นนี่เล็กๆน้อยๆที่เขาให้เรามาแล้วเขายังจะให้คำแนะนำที่ตัวเขาเองได้จากศิลปินอื่นๆด้วยเขาก็เอามาแชร์ให้เราอย่างเขาก็มีคำแนะนำจากแฟร์เรลวิลเลียมมีเทคนิคจากฟินเนสนะครับฟินเนสถ้าใครไม่รู้คือศิลปินคนหนึ่งที่เขาก็คือพี่ชายของบิลลี่ไอลิชแล้วก็เป็นเบื้องหลังการทำเพลงบิลลี่ไอลิชเยอะมากๆคราวนี้เรามาสิ่งที่ผมไม่ชอบเกี่ยวกับคอร์สนี้กันดีกว่าสิ่งที่ผมไม่ชอบอย่างแรกเลยคือผมรู้สึกว่าเขาอ่ะมีการกักนิดนึงใช่เมื่อกี้ผมเพิ่งพูดไปว่าเขาไม่กักเขาโชว์การทำจริงๆแต่สิ่งที่ผมจะสื่อเกี่ยวกับการกักคือเพลงแรกอ่ะเขาแต่งไม่เสร็จด้วยซ้ำอย่างเพลงแรกคือมีเวอร์สมีฮุกแล้วก็น่าจะหมดแล้วมั้งเวอร์ส2เขาก็เว้นไว้พรีฮุก2อะไรสักอย่างเขาก็เว้นไว้คือเอาจริงๆมันก็ไม่ได้เป็นปัญหาขนาดนั้นเพราะเราก็เห็นกระบวนการที่เขาทำทั้งเพลงแล้วการที่เขาจะแต่งเวอร์สอื่นๆมันก็คงซ้ำๆแต่ว่าผมแค่จะสื่อว่าถ้าเขาจะทำให้ดูทั้ง process จริงๆอ่ะรู้สึกว่ามันจะดีกว่าถ้าเราเห็นเพลงที่เสร็จจริงๆนอกจากนั้นผมรู้สึกว่าเทคนิคการ mix master เขามันน้อยมากๆถ้าใครอยากเรียนรู้ตรงนั้นอ่ะแทบจะไม่ได้อะไรเลยหรือเขาแทบจะไม่อธิบายอะไรตรงนั้นเลยอันนี้คือผมสปอยให้ฟังเลยวิธี mix เพลงของเขาแทบจะทั้งหมดเลยอ่ะแบบ 70% น่ะคือเขาใช้ปลั๊กอิน isotope neutron ไม่รู้ว่านี่คือการสปอยมากไปว่าแต่เขาใช้ปลั๊กอินเนี้ยแล้วกดออโต้ปุ๊บเสร็จแบบคือเขาบอกว่าแบบปลั๊กอินที่เอาไว้ mix หรือ master เพลงหลายๆอันที่มันวางไว้ในโปรแกรมเขาแล้วอ่ะปลั๊กอินพวกเนี้ยพวกเอนจิเนียร์ของเขาเป็นคนเซตมาให้ซึ่งผมว่ามันก็มีข้อดีตรงที่เราก็ได้เห็นว่าแบบพวกโปรเอนจิเนียร์โปรเขาเซตปลั๊กอินอันไหนไว้ตรงไหนเราจะได้ลอกได้หรือว่าได้ความรู้ว่าเขาใช้อะไรแต่ปัญหามันก็เลยกลายเป็นว่าเขาก็ไม่ได้อธิบายให้เราฟังว่าทำไมสมมุติถ้าคุณไม่ได้ใช้เป็นหรือไม่ได้มองแล้วเก็ตคุณก็จะไม่รู้เลยว่าอ้าวอะไรวะจู่ๆก็มีแล้วอะไรเงี้ยส่วนเรื่องสุดท้ายที่ผมไม่ชอบก็คือทฤษฎีดนตรีเขาไม่ค่อยสอนนะครับผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เก่งทฤษฎีดนตรีเล่นเปียโนเล่นแจ๊สหาคอร์ดสวยๆเก่งมากๆแต่ว่าตอนนี้เขาแต่งให้เราดูเขาก็คิดขึ้นมาได้เลยมันไม่ค่อยมีทำไมถึงไปคอร์ดนี้ทำไมถึงอยากไล่ลงแบบนู้นแบบนี้คือเขาไม่ค่อยพูดถึงตรงนั้นส่วนมากมันจะเป็นจู่ๆก็มาเลยงั้นมาที่คำถามสุดท้ายกันดีกว่าว่าผมคิดว่าคอร์สนี้มันสำหรับใครที่แน่ๆเลยผมว่าคอร์สนี้ไม่เหมาะกับมือใหม่ที่ยังทำเพลงไม่เป็นคือคอร์สนี้เขาก็พยายามทำให้มันเหมาะกับมือใหม่ตรงที่มันมีช่วง pre course ก็คือก่อนคอร์สเริ่มจริงๆที่เขาจะแบบสอนใช้โปรแกรมทำเพลงสอนทฤษฎีดนตรีเบื้องต้นแต่แบบอย่างไอสอนใช้โปรแกรมทำเพลงชาลีเขาก็สอนโปรแกรมที่เขาใช้ซึ่งก็คือ Pro Tools ถ้าใครไม่ได้ใช้ Pro Tools เป็นอยู่แล้วหรือไม่ได้ใช้โปรแกรมที่ตัวเองใช้เป็นอยู่แล้วก็ดูคลิปนั้นไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากส่วนทฤษฎีดนตรีเบื้องต้นมันก็โอเคแต่ปัญหาคือชาลีเขาไม่ได้สอนเองด้วยซ้ำอยู่เขาก็ตัดไปที่คนอื่นสอนก็เซ็งเหมือนกันอยากได้ความรู้ทฤษฎีจากตัวชาลีตรงๆแต่ว่าสำหรับใครที่ทำเพลงเป็นแล้วระดับหนึ่งหรือว่าคนที่เริ่มเก่งเลยหรือว่าเก่งเลยก็ได้อะผมว่าเหมาะเพราะว่าเวลาเราดูเขาทำอะไรแล้วเขาไม่ค่อยพูดหรือไม่ค่อยอธิบายก็จะได้สังเกตได้เลยว่าเขาทำอะไรเพราะอะไรเราจะได้วิเคราะห์เองได้แล้วก็เก็บทิปส์ต่างๆมาใช้ในการทำเพลงของเราเองเพราะถ้าเราทำไม่เป็นเลยอย่างเงี้ยแล้วเรายังมางงกับเบสิกว่าปลั๊กอินนู้นปลั๊กอินนี้มันใช้ยังไงเงี้ยเราก็จะตามไม่ทันเลยเพราะเวลาเขาจะใช้ทีเขาก็ใช้ไปเลยไม่ได้มาแบบนั่งอธิบายแบบเบสิกของ EQ อะไรเงี้ยเราต้องรู้อยู่แล้วขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้มาถึงจุดนี้นะครับหวังว่าจะได้ความรู้อะไรกลับไปบ้างอย่าลืมนะครับที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้มันคือมุมของผมนะครับถ้าใครไปเรียนแล้วรู้สึกว่าได้อะไรมากกว่าที่ผมพูดหรืออะไรก็ดีสำหรับคุณนะครับแต่ว่านี่คือมุมของผมถ้าใครอยากเห็นคลิปแบบนี้อีกสามารถคอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับเพราะผมก็เคยเรียน monthly ของ Blank ผมเคยเรียน master class Hans Zimmer อะไรถ้าใครอยากรู้อันไหนก็บอกผมได้อันที่ผมไม่เคยเรียนผมก็อาจจะถ้าผมสนใจอาจจะไปเรียนแล้วมาทำคลิปอันนี้ให้นะครับขอบคุณทุกคนอีกรอบนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย